ผมก็ขออนุญาตสาธิตโดยวงจรทดสอบที่ผมประกอบเอาไว้นะครับสังเกตดูผมประกอบก็ง่ายๆผมจะเดินไฟมาจากปลั๊กนะครับมี L กับ N ตัวนี้ L อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งทางด้านนี้นี่คือ L นะ L เชื่อมมาแล้วก็มาเข้าตรงนี้คือ L นะครับสังเกตดู L แล้วก็ N ก็คือสายสีดำนะครับมันก็คือพ่วงมาอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้นะครับเส้นนี้ N นะครับพูดง่ายๆคือสายที่มาจากปลั๊กผมเนี่ย LN ก็คือสายตรงนี้จะเป็น N สีดำ L สีน้ำเงินนะครับส่วน L1 หลอดไฟผมจะพ่วงมาตรงนี้นี่คือ L1 นะลองไล่ดูวงจรนะครับ L1 ผ่านมาทางนี้มาที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟอีกเส้นหนึ่งก็แค่ไป N นะครับ L1 กับ N หมายความว่าตัวนี้ก็คือคล่อมหลอดไฟ L1 คล่อมขามันเลยนะครับตัวนี้ C ตัวนี้เป็น C รุ่นเก่านะ 4.5 ไมโครฟาราดนะครับ C ก็จะค่อมหลอดนี้อยู่ต่อช็อตขั้วเลยนะขั้วซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับ L กับ N ช็อตกันไปเลยนะครับต่อขั้ว L1 กับ N นะครับ C ก็จะเป็นการเชื่อมจากจุดนี้ไปหาสีดำเนี่ยครับ C ก็จะค่อมอยู่แบบนี้นะครับแต่ว่ามันค่อมอยู่ตรงนี้อาจจะดูวงจรเพิ่มประกอบไปด้วยนะครับแล้วผมก็จะต่อ L2 ออกจากตรงนี้นี่คือ L2 เป็นหลอดไฟหลอดที่2ไปเชื่อมกับตัวนี้ซึ่งเป็น N นะครับตัวนี้เป็น L2 เป็นหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งนะครับก็คือหลอดไฟหลอดใหญ่ที่ผมวางไว้ข้างหลังตรงนี้นี่คือ L2 นะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งของ L2 ผมก็จะมาเชื่อมกับตัวนี้ซึ่งเป็นสาย N แล้วก็ N แล้วก็ N ของหลอดไฟตรงนี้นะครับตรงนี้นะตอนนี้ก็ครบแล้วถ้าไล่วงจรก็คือครบพร้อมทดสอบนะครับจากนั้นผมก็จะเสียบไฟนะเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ L N L1 แล้วก็ L2 นะครับจากนั้นก็เสียบปลั๊กตัวนี้ L นะครับตามนี้นะก็โอเคนะครับจากนั้นก็เปิดทดสอบครับเห็นไหมครับไฟตัวนี้ขึ้นมาแล้วเรื่อยๆไฟของ Wi-Fi ก็ขึ้นมาแวบหนึ่งจากนั้นก็กระพริบนะครับนี่คือพร้อมเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะจากนั้นลองเปิดครับหลอดที่1นะครับเป็นหลอดเล็กนะหลอดที่1 L1 จะอยู่ติดกับ Wi-Fi นะครับอันนี้ L2 L1 L2 นะครับการเชื่อมต่อก็เท่านี้ถือว่าติดตั้งง่ายมากนะครับสามารถทำตามที่ผมแนะนำได้เลยคุณต้องหาสายในเต้าสวิตช์เดิมของคุณให้ชัดแนะนำว่าปลดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยเช็คไฟก่อนนะครับตอนนี้ไฟของผมเข้ามาหมดแล้วนะลองดูนะตัวนี้ไฟเข้านะครับแดงๆเห็นไหมตัวนี้ก็คือ L นะครับ L1 ไม่มี L2 ไม่มี N ไม่มีไฟ L มาแล้วนะครับระวังให้มากๆนะครับถ้าเกิดว่าระวังอย่างดีไล่วงจรอย่างดีก็ไม่น่าอันตรายนะครับแต่ต้องระวังให้ถึงที่สุดเลยเพราะว่าไฟ220โวลต์เนี่ยช็อตแรงมากนะครับในการเชื่อมต่อสมาร์ทสวิตช์รุ่นนี้ก็เปลี่ยน Wi-Fi ไปเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 นะครับจะเป็น Wi-Fi บ้านหรือเป็น Hotspot Wi-Fi จาก 4G router ก็ได้นะครับได้หมดเลยผมจะใช้ 4G router นะก็คือตัวนี้นะครับ DL52 ก็คือเป็น Hotspot Wi-Fi ผ่านซิมของผมนะครับก็จะเชื่อมต่อแบบนี้ให้ดูเลยนะครับจากนั้นเปิดแอป Smart Life ครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกปกติกด Add Device เขาจะเจอเลยนะครับเนื่องจากว่ามี Bluetooth Edge อยู่แล้วนะมาแล้วนะครับตัวนี้เจอแล้วเป็นรุ่น2ปุ่มนะผมกดเลยนะครับโอเค Next รหัส Wi-Fi เดิมอยู่แล้วนะครับเคยแอดไว้แล้วตอนนี้ MG Wi-Fi 4332 แก๊งก็คือรุ่นนี้นะครับกำลังเชื่อมต่อ 4G router อยู่สักครู่นะครับเขา being add
มาละแอดแล้วก็เรียบร้อยดันไปได้เลยนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าเป็นสีดำก็คือธีมมือถือผมนะแต่ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวสีขาวสวิตช์1ครับสวิตช์2ปิดสวิตช์2สวิตช์1ตัวนี้เปิดพร้อมกันปิดพร้อมกันนะครับตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันมาตรฐานไทม์เมอร์ฟังก์ชันก็จะเหมือนเดิมนะครับเขาดาวได้นับถอยหลังนะครับแล้วก็ตั้งสเกจดูก็ได้เพิ่มสเกจดูเวลานะครับสังเกตดูก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็เซอร์คิลเลตวนรอบนะครับแรนดอมตั้งเวลาแรนดอมเปิดอะไรพวกนี้ก็ง่ายมากเหมือนไม่ได้เจาะจงเวลาให้รู้ว่าเหมือนมีคนอยู่บ้านนะครับแล้วก็อินชิ่งนับเวลาถอยหลังเป็นนาทีหรือวินาทีก็ได้นะครับตัวนี้สามารถที่จะนับถอยหลังได้1ชั่วโมงนะครับตั้งทีละสวิตช์นะครับสวิตช์1สวิตช์2ตั้งทีละปุ่มนะก็มีประมาณนี้แล้วก็เซตติ้งอื่นครับ power state ก็คือจำ memory เก่าถ้าเกิดว่าเราเปิดอยู่ไฟดับแล้วไฟมาก็ให้เปิดอีกทีอันนี้คือถ้าเกิดว่าเป็น power memory ก็คือสถานะก่อนหน้านั้นหรือจะให้เจาะจงได้เลยนะครับเปิดหรือปิดนะแล้วก็รุ่นนี้สามารถที่จะปิดแบ็คไลท์ได้ปิดแบ็คไลท์ไม่ให้ไฟละเลื่อนะปิดไม่ให้มีไฟนะครับแบบนี้เลยกลางคืนในห้องก็จะมืดสนิทนะครับแต่แนะนำว่าเขาแสงไม่ได้แรงเท่าไหร่เปิดไว้ก็ไม่ได้แยงตานะครับคราวนี้ถัดมาครับ3ปุ่มตรงนี้ Setting นะครับ Setting มีอะไรบ้างสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับข้อมูลของอุปกรณ์ก็ตามนี้มี MAC address มี Time Zone อะไรพวกนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเช็คเน็ตเวิร์กได้แชร์อุปกรณ์ได้แล้วก็มีตั้งค่าแจ้งเตือนได้จะให้แจ้งเตือนแบบไหนนะครับอันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยแจ้งเตือนถ้าจะให้เป็นผ่าน SMS อาจจะต้องซื้อนะครับแล้วก็เมนูอื่นๆครับ Offline Notification ก็คือเตือนกรณีที่อุปกรณ์ตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้บอกว่าเขาหายไปอะไรประมาณนี้มันติก็คือการเชื่อมด้วยกันนะครับสวิตช์1สวิตช์2สามารถไปผูกกับสวิตช์ตัวอื่นได้หรือกรุ๊ปปิ้งก็ได้นะครับมีประมาณนี้นะครับสามารถที่จะอัปเดตได้ใส่อีเมลได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องการแก้ไขชื่อสวิตช์นะครับก็กดค้างที่ตรงนี้สามารถที่จะพิมพ์หรือว่าสั่งพูดได้เลยเพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อจากนั้นเราจะได้สั่งผ่าน Google ได้นะครับผมจะลองเปลี่ยนปุ่มนะแล้วก็จะลองสั่ง Google นะครับไฟโรงรถผมตั้งชื่อเป็นแบบนี้นะไฟโรงรถนะครับตอนนี้เป็นไฟโรงรถแล้วนะผมจะสั่ง Google นะครับโอเค Google เปิดไฟโรงรถรับทราบกำลังเปิดไฟโรงรถเห็นไหมครับโอเค Google ปิดไฟโรงรถโอเคกำลังปิดไฟโรงรถแบบนี้เลยนะครับถ้าทุกอย่างเชื่อมกันทั้งหมดอุปกรณ์ในสมาร์ทไลท์ของผมเชื่อมต่อกับ Google Home อยู่แล้วผมก็สั่งได้เลยตอนนี้หลังจากแอดเข้าไปแล้วก็สั่งเปลี่ยนชื่อแล้วก็สั่งเรียกให้เปิดให้ปิดได้เลยทุกอย่างง่ายมากครับก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเอามาเปลี่ยนระบบที่บ้านให้เป็นสมาร์ทได้ง่ายๆนะครับผ่านระบบสมาร์ทไลฟ์นะครับถ้าในที่ติดตั้งไม่ได้หรือหาสายไฟไม่เจอก็ส่งรูปมาคุยกันได้ผ่าน Facebook Chat นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ถามผมได้เดี๋ยวจะรีบมาตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาอุปกรณ์ใหม่มาแนะนำแล้วก็วิธีตั้งค่าวิธีเชื่อมต่อมาฝากนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ